EP นี้ก็เป็นวันที่ 2 ในนิวออร์ลีนส์เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนขึ้นสตรีทคาร์ไปเที่ยวเมืองนิวออร์ลีนส์กันครับเริ่มต้นจากร้านกาแฟคาเฟ่ดูมองที่เก่าแก่และโด่งดังที่สุดในนิวออร์ลีนส์แล้วก็ไปเดินต่อในย่าน French Quarter ไปดูสถาปัตยกรรมและร่องรอยประวัติศาสตร์ต่างๆเสร็จแล้วจะพาทุกคนไปเดินต่อที่ Frenchman Street ซึ่งเป็นย่านแห่งดนตรีแจ๊สแต่เนื่องจากผมไปตอนกลางวันก็เลยยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่ก็เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันครับไปเที่ยวนิวออร์ลีนส์กันต่อเลยครับวันนี้ก็ท้องฟ้าครึ้มๆครับไม่ค่อยมีแดดแต่ก็ยังดีที่ไม่มีฝนวันนี้วันจันทร์ครับก็ค่อนข้างเงียบเลยครับน่าจะทุกคนน่าจะอยู่ในออฟฟิศกันหมดข้างหน้าก็จะเป็น Canal Street แล้วครับเดี๋ยวจะไปขึ้นรถรางกันสำหรับการเดินทางด้วยสตรีทคาร์ผมก็จะซื้อตั๋ว RTA Jazzy Pass ผ่านทาง Google Wallet ผมก็ซื้อแบบ7วันครับก็อยู่ที่ราคา15 US ดอลลาร์ที่แต่ละสถานีมันก็จะมีรถสตรีทคาร์วิ่งผ่านหลายสายก็ต้องดูให้ดีครับว่าที่เราจะไปต้องขึ้นสายอะไรตอนนี้ผมก็กำลังจะไปที่คาเฟ่ดูมงโดยจะขึ้นสาย 48 ไปลงที่สถานี Canal Street Ferry Terminal แล้วก็ต่อด้วยสาย 49 ไปลงที่สถานีดูเมนซึ่งเอาจริงๆแล้วเดินอาจจะเร็วกว่าครับแต่ว่าขี้เกียจเดินมันก็จะมีป้ายบอกอยู่ครับว่าสายไหนผ่านบ้างสำหรับระบบรถรางหรือสตรีทคาร์ของนิวออร์ลีนส์ก็ถือว่าเป็นระบบรถรางที่เก่าแก่ที่สุดของสหรัฐอเมริกาครับนอกจากนั้นยังเป็นระบบรถรางที่ยังดำเนินงานอยู่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกด้วยรถสาย 48 ก็รอนานมากเลยครับจอดอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วน่าจะมีอะไรขัดข้องตอนขึ้นสตรีทคาร์ก็แสดง Jazzy Pass บนมือถือให้กับพนักงานขับรถรถรางก็จะวิ่งอยู่ตรงกลางของ Canal Street โดยมุ่งลงใต้ไปที่ Ferry Terminal เวลาจะลงก็สามารถทำสัญญาณด้วยการดึงสายนี้ครับกลิ่งมันก็จะดังตรงนี้ก็คือ Bourbon Street ที่มาเมื่อวานนี้มันจะมีป้ายบอกไว้อยู่ครับว่าให้ลงที่ประตูหลังแต่คนก็ไม่ค่อยทำตามกันเท่าไหร่มาถึงสถานี Canal Street Ferry Terminal แล้วครับเดินข้ามถนนไปเพื่อไปต่อสาย 49 ที่สถานี Riverfront ตึกที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือ Caesars Hotel and Casino ครับเวลาจะขึ้นก็ต้องดูให้ดีครับว่าเราจะเดินทางไปในทิศทางไหน
ตอนนี้ก็อยู่บนสตรีทคาร์สาย 49 ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลงที่สถานีดูเมนสตรีทคาร์มันก็จะวิ่งช้าๆแบบนี้ครับ ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมมันถึงรอนาน ตอนนี้ก็กำลังผ่านหน้าแจ็คสันสแควร์มาถึงสถานีดูเมนแล้วครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปที่คาเฟ่ดูมงกันรั้วสีเหลืองที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือคันกั้นน้ำหรือเลวีสเพราะเห็นว่ามีประตูบานใหญ่หรือฟลัดเกตที่สามารถเปิดปิดได้อยู่ด้วยครับประตูบานนี้ก็คือ French Market Floodgate พอเดินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินต่อไปอีกนิดนึงก็จะถึงคาเฟ่ดูมงสาขาดั้งเดิมตั้งแต่ปี 1862 ซึ่งเมนูยอดฮิตของร้านก็คือเบนเย่ที่โรยน้ำตาลไอซิ่งหนาเหมือนหิมะและกาแฟผสมชิโกรี่ที่มีรากฐานมาจากยุคสงครามกลางเมืองที่สาขานี้คนก็จะค่อนข้างแน่นครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของนิวออร์ลีนส์เพราะว่าเป็นสาขาดั้งเดิมซึ่งผมก็จะไม่ได้รอโต๊ะครับเดี๋ยวจะซื้อกลับไปกินที่โรงแรมดีกว่าก็เลยถ่ายมาแค่บรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นกันครับซึ่งร้านนี้ก็จะอยู่ติดกับแจ็คสันสแควร์เลยครับสำหรับเบนเย่เขาก็จะขายเป็นเซตโดยเซตหนึ่งก็มี 3 ชิ้นในราคา$4.53พอรวมภาษีแล้วก็$5พอดีเช้าวันนี้อากาศก็ยังไม่ค่อยเป็นใจครับแทบไม่มีแดดเลยคิดในแง่ดีก็คือไม่ร้อนครับวิวของแม่น้ำมิสซิสซิปปีครับตอนนี้อากาศก็เย็นสบายครับแล้วก็แดดไม่ร้อนด้วยผมก็จะพาหมามาเดินเล่นกันครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นสตรีทคาร์กลับไปที่โรงแรมครับนี่ก็เป็นเบนเย่ที่ซื้อมาเมื่อกี้นี้ผมก็เอาใส่จานมาให้ดูครับเอาจริงๆชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วครับกาแฟก็กินกาแฟของโรงแรมนี่แหละครับโดยวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับช่วงสายๆเที่ยงๆผมก็นอนเล่นก็ถือว่ามาพักผ่อนครับพอตอนบ่ายแดดร่มๆผมก็จะพาไปเดินชมสถาปัตยกรรมและประวัติศาสตร์ต่างๆในย่าน French Quarter กันครับซึ่งตอนนี้ผมก็เดินอยู่บน Chartres Streetในย่านนี้ก็จะเต็มไปด้วยอาคารที่มีระเบียงเหล็กดัดซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของนิวออร์ลีนส์ครับเดินย้อนกลับมาที่อาคารนี้นิดนึงนี่ก็เป็นด้านหลังของโรงแรม Omni Royal New Orleans สร้างทับพื้นที่เดิมของเซนต์หลุยส์โฮเทลแต่จะสังเกตว่าถึงแม้รอบข้างจะเป็นอาคารที่สร้างใหม่แต่เขาก็ยังเก็บฟาสาดเดิมไว้อยู่ครับโดยยังจะเห็นร่องรอยของป้ายที่พอจะเห็นคำว่า Chain ซึ่งเดิมบนป้ายนี้จะเขียนคำว่า New Orleans Exchange ซึ่งที่นี่เคยเป็นจุดประมูลทาสที่ใหญ่ที่สุดของ New Orleans ซึ่งเป็นการค้าทาสภายในประเทศสหรัฐอเมริกาหรือ Domestic Slave Trade เป็นระบบการซื้อขายและขนย้ายมนุษย์ในฐานะสินค้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โดยเกิดขึ้นในช่วงหลังจากปี 1808 เมื่อรัฐบาลแบนการนำเข้าทาสจากแอฟริกาจนถึงช่วงสงครามกลางเมืองของอเมริกาในปี 1861 ถึง 1865 ครับโดยเจ้าของทาสก็จะเอาทาสในไร่ของตัวเองที่เกินความต้องการนำมาประมูลขายต่อที่จุด Exchange แห่งนี้
ซึ่งในตอนถัดๆไปเดี๋ยวผมก็จะพาไปเที่ยวแพลนเทชันต่างๆที่ในอดีตเคยใช้แรงงานทาสเหล่านี้แล้วเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของระบบทาสในสหรัฐอเมริกาในอดีตให้ฟังกันอีกครั้งครับก็อย่างที่บอกไปตอนที่แล้วครับว่าเดี๋ยวจะพามาเที่ยวที่แจ็คสันสแควร์ในวันที่อากาศสดใสอีกรอบนึงซึ่งบ่ายวันนี้อากาศก็ค่อนข้างสดใสพอสมควรเลยครับอาคารที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือ The Cabildo อดีตศาลาว่าการในยุคที่สเปนครองเมืองและที่นี่ก็คือสถานที่เซ็นสัญญาลุยเซียนาเพอร์เชสเป็นดีลประวัติศาสตร์ที่อเมริกาซื้อที่ดินจากฝรั่งเศสจนขนาดประเทศขยายขึ้นเป็นเท่าตัวซึ่งในตอนแรกประธานาธิบดีโทมัสเจฟเฟอร์สันตั้งงบเอาไว้$10 ล้านเพื่อจะซื้อแค่เมืองท่านิวออร์ลีนส์กับปากแม่น้ำมิสซิสซิปปีเท่านั้นแต่พอทูตที่ส่งไปเจรจาถึงฝรั่งเศสนโปเลียนก็กำลังถังแตกและต้องการเงินไปทำสงครามกับอังกฤษก็เลยยื่นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือการเหมาดินแดนลุยเซียนาทั้งหมดซึ่งก็คือพื้นที่สีขาวๆทั้งหมดในแผนที่นี้ในราคา$15 ล้านตกเฉลี่ยไม่กี่เซนต์ต่อเอเคอร์เท่านั้นเองจนต่อมาถูกแบ่งกลายเป็นรัฐต่างๆถึง15 รัฐในปัจจุบันซึ่งดีลนี้เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของแนวคิด Manifest Destiny หรือเป็นความเชื่อที่ว่าพระเจ้าลิขิตให้อเมริกาต้องขยายดินแดนจากฝั่งแอตแลนติกไปจนจรดฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งแนวคิดนี้ก็เป็นชนวนให้เกิดสงครามเม็กซิโกอเมริกาในปี 1846 ถึง 1848 จนอเมริกาสามารถยึดดินแดนฝั่งตะวันตกทั้งหมดทั้งแคลิฟอร์เนียอาริโซนายูทาห์และเนวาดามาครอบครองได้สำเร็จที่ทางขวาของมหาวิหารเซนต์หลุยส์ก็จะเป็นอาคารฝาแฝดที่มีหน้าตาเหมือนเดอะคาบิลโดอาคารนี้มีชื่อว่า The Presbytere หรือบ้านพักนักบวชเพราะเดิมทีตั้งใจจะสร้างให้กลุ่มนักบวชชาวคาปูชินมาพำนักแต่รัฐบาลในยุคนั้นตัดสินใจซื้อต่อเพื่อนำไปใช้เป็นอาคารศาลและเรือนจำแทนครับที่บริเวณนี้ก็จะมีคนไร้บ้านอาศัยอยู่เยอะครับที่เห็นเป็นนักบวชใส่ชุดคล้ายๆกับพระจีนพวกนี้เป็นมิจฉาชีพครับปลอมตัวเป็นนักบวชหลอกขายพวกเครื่องรางแถวนี้ก็มีหลายคนเลยครับฝั่งตรงข้ามถนนที่เห็นตรงนั้นก็คือคาเฟ่ดูมงที่ผมพามาเมื่อเช้านี้ร้านก็จะคนแน่นแบบนี้ทั้งวันครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของแจ็คสันสแควร์ในยามที่ท้องฟ้าสดใสตรงกลางของแจ็คสันสแควร์ก็คือเซนต์หลุยส์คาทีเดรัลหรือมหาวิหารเซนต์หลุยส์แลนด์มาร์คที่สำคัญของนิวออร์ลีนส์เป็นมหาวิหารนิกายโรมันคาทอลิกที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาที่ยังคงเปิดใช้งานอยู่จนถึงปัจจุบันด้านบนมียอดแหลม3ยอดที่เป็นเอกลักษณ์สไตล์สถาปัตยกรรมกอธิกรีไววัลแต่ที่เห็นสวยๆแบบนี้โครงสร้างที่เราเห็นไม่ใช่เวอร์ชันแรกนะครับเพราะว่าโบสถ์หลังเดิมถูกพายุเฮอริเคนถล่มพังยับเยินและเคยถูกไฟไหม้ใหญ่เผาวอดมาถึง2 ครั้งจนกระทั่งมีการบูรณะและขยายอาคารครั้งใหญ่ในช่วงทศวรรษที่ 1850 จนออกมาสวยงามอลังการอย่างที่เห็นปัจจุบันครับถ้าอยากจะนั่งรถม้าก็มีให้บริการอยู่ด้วยครับเดี๋ยวผมจะเดินข้ามไปที่ริมตลิ่งของแม่น้ำมิสซิสซิปปีกันอีกรอบลานกว้างหน้ามหาวิหารเซนต์หลุยส์ที่ดูสวยงามและคึกคักในวันนี้ในอดีตเคยเป็นลานประหารมาก่อนโดยเฉพาะเหตุการณ์ในปี 1757 กับโศกนาฏกรรมของชายที่ชื่อชองบาติสโบโด The Second ซึ่งเขาเป็นพ่อค้าและทูตลูกครึ่งฝรั่งเศสอินเดียนแดงซึ่งถูกทหารกบฏกลุ่มหนึ่งจับตัวไว้ไปเป็นตัวประกันและบังคับให้เขาช่วยนำทางหลบหนีออกจากอาณานิคมแม้ว่าหลังจากนั้นทหารกลุ่มนั้นจะเขียนจดหมายยืนยันความบริสุทธิ์ให้เขาว่าโรโดถูกบังคับและไม่ได้มีส่วนร่วมรู้เห็นกับการกบฏครั้งนี้เลยแต่ผู้ว่าการรัฐในยุคนั้นกลับเพิกเฉยต่อหลักฐานและต้องการลงโทษโรโดอย่างโหดเหี้ยมเพื่อไม่ให้คนอื่นเอาเป็นเยี่ยงอย่างโรโดก็เลยถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยวิธี breaking on the wheel หรือการมัดตรึงไว้กับล็อกเวียนและใช้ท่อนเหล็กทุบกระดูกจนแหลกเหลวไปทั้งเป็นก่อนที่ร่างของเขาจะถูกสับเป็นชิ้นเล็กๆและโยนทิ้งลงแม่น้ำมิสซิสซิปปีอย่างทารุณกลายเป็นคดีแพะรับบาปที่ประวัติศาสตร์จารึกไว้ว่าไร้ความปราณีที่สุดครั้งหนึ่งของเมืองนี้เลยครับเดี๋ยวเดินกลับเข้าไปที่ย่าน French Quarter ครับ
ซึ่งผมจะเดินต่อไปที่ Blacksmith Shop Sir, what were you gonna ask? จะเห็นว่าในวันธรรมดาตอนกลางวันย่านนี้ก็จะเงียบๆครับแต่เมื่อวานคึกคักหน่อยเพราะเป็นวันอีสเตอร์ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ Lerfit Blacksmith Shop เป็นบ้านอิฐเก่าๆโทรมๆเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่ทำจากไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาและยังคงเปิดเป็นบาร์ค็อกเทลให้ได้เข้าไปดื่มด่ำกับบรรยากาศจนถึงปัจจุบันครับย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษที่ 18 ภายนอกที่เห็นก็คือจะเป็นร้านตีเหล็กแต่จริงๆแล้วที่นี่คือฐานทัพลับของ2พี่น้องโจรสลัดชองและปีแอร์ลาฟิตพวกเขาใช้ร้านตีเหล็กบังหน้าแต่เบื้องหลังคือการใช้เป็นแหล่งกบดานและลักลอบขนของเถื่อนรวมถึงคาท่าที่ผิดกฎหมายใจกลางเมืองนิวออร์ลีนส์บ้านหลังนี้ก็รอดพ้นจากไฟไหม้ครั้งใหญ่ของเมืองมาได้ถึง2 ครั้งอย่างปาฏิหาริย์และปัจจุบันข้างในบาร์ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือแทบไม่มีการใช้ไฟฟ้าเลยครับเขาจะจุดเทียนให้แสงสว่างเพื่อรักษาบรรยากาศในอดีตเอาไว้ใครที่สายดนตรีหรือเรื่องลี้ลับก็ห้ามพลาดครับเพราะว่าหลายคนลือกันว่าบางคืนแสงไฟสลัวๆในบาร์จะเผยให้เห็นวิญญาณของโจรสลัดชองลาฟิตที่แวะเวียนกลับมาดูสมบัติที่เขาซ่อนไว้ใต้กำแพงอิฐครับเดี๋ยวผมจะเดินต่อไปที่ย่านแห่งดนตรีแจ๊ส Frenchman Street เวลาเดินอยู่ในเมืองก็จะเห็นหลายๆที่ที่แต่งระเบียงด้วยดอกไม้แบบนี้ครับบ้านหลังนี้ก็มีธงที่ลวดลายแปลกๆครับมีหน้าตรงกลางแล้วก็มีขา3 อันพอลองไปเสิร์ชดูก็เป็นธงของแคว้นซิซิลีประเทศอิตาลีครับตรงนี้ก็มีอะไรที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่งครับจะเห็นเสาที่อยู่ตรงไซด์วอล์กที่มีรูปหัวม้าอยู่ได้หลายที่ในเมืองนิวออร์ลีนส์ซึ่งเสาที่เป็นหัวม้าพวกนี้ก็คือสมัยก่อนเขาใช้เป็นที่สำหรับผูกม้าครับตรงนี้ก็จะเป็นที่อาศัยของชาวบ้านเขาก็จะมีป้ายแปะเอาไว้ว่าอย่าส่งเสียงดังแล้วก็เคารพความเป็นส่วนตัวของคนที่นี่ด้วยครับระหว่างที่เดินอยู่ก็เห็นบ้านสวยๆเยอะไปหมดเลยครับแต่หลายหลังก็ไม่มีคนอยู่หรือก็ประกาศขายประกาศเช่าอยู่เยอะครับภายในเมืองนิวออร์ลีนส์ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกกันอย่างร่มรื่นแบบนี้เยอะครับอาจจะเคยเห็นบ้านสไตล์อเมริกันที่มีแพทิโอหรือชานหน้าบ้านแบบนี้ตามในหนังนี่ก็พามาให้ดูของจริงเลยครับเดินมาถึงโซนตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่ไม่ได้เป็นโซนนักท่องเที่ยวแล้วครับก็จะเห็นบ้านเรือนที่ดูไม่ค่อยสะอาดตาเท่าไหร่ถนนที่เดินอยู่ตรงนี้ก็คือ Frenchman Street ครับถ้ามาตอนกลางคืนถนนนี้ก็น่าจะคึกคักมากกว่านี้แต่อย่างที่เคยบอกไปครับว่าผมจะไม่ค่อยออกไปไหนในช่วงกลางคืนเพราะว่าคำนึงถึงความปลอดภัยครับแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผับบาร์ครับถึงแม้ผมจะมากลางคืนผมก็ไม่เข้าอยู่ดีผมก็แนะนำว่าไม่ควรมาคนเดียวครับขนาดผมมาเดินอยู่ตอนกลางวันแสกๆก็มีคนพุ่งปรีเข้ามาโดยผมก็หลบตัวทันครับก็ไม่รู้ว่าเขาปรีเข้ามาด้วยสาเหตุใดนะครับ
คนที่อยู่ๆพุ่งเข้ามาหาผมก็คือคนที่สะพายกีตาร์คนนั้นแหละครับก็มาเดินอยู่แค่แป๊บเดียวครับตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่สถานีสตรีทคาร์เพื่อกลับไปยังที่พักแล้วครับระหว่างทางก็ผ่านวอชิงตันสแควร์พอดีก็เป็นสวนสาธารณะที่ร่มรื่นแห่งหนึ่งของย่านนี้ครับภายในสวนสาธารณะก็จะร่มรื่นไปด้วยต้นโอ๊กขนาดใหญ่ที่อายุเก่าแก่หลายร้อยปีแบบนี้ก็เป็นย่านอยู่อาศัยของชาวนิวออร์ลีนส์ทั่วไปครับก็จะเห็นถึงความแตกต่างระหว่างย่านท่องเที่ยวกับย่านแถวนี้ซึ่งทุกเมืองก็มีแบบนี้หมดครับจะมีทั้งย่านที่สวยๆสำหรับถ่ายรูปหรือจะเป็นย่านที่ธรรมดาแบบนี้หรือจะเป็นย่านคนรวยที่มีบ้านหรือคฤหาสน์สวยๆซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมีพาไปในตอนนึงด้วยครับมาถึงสถานีสตรีทคาร์แล้วครับเดี๋ยวผมก็จะนั่งสาย46กลับไปที่โรงแรมก็ต้องคอยระวังมองซ้ายมองขวาเอาไว้ให้ดีครับก็จำเอาไว้ว่า Stay alert Stay alive ครับเมื่อตะกี้นี้ระหว่างนั่งอยู่ก็มีผู้ชายคนนั้นเดินมาขอตังค์เหมือนกันครับซึ่งก็ไม่ต้องกลัวครับก็เซโนไปเขาก็ไม่ได้เล้าหรืออะไรครับสตรีทคาร์มาแล้วครับที่นั่งของสตรีทคาร์เวลาเปลี่ยนทิศทางก็สามารถปรับเองได้แบบนี้ครับเวลาใช้บริการรถรางก็ขึ้นที่ประตูหน้าและลงประตูหลังบนรถก็จะมีป้ายบอกสถานีต่อไปด้วยครับคนขับก็ต้องทำหน้าที่หลายอย่างครับทั้งขับรถจำหน่ายตั๋วตรวจตั๋วหรือแม้แต่ไปสับรางเองครับสตรีทคาร์ก็จะวิ่งไปตาม North Rampart Street ก็เหมือนกับเหมารถรางเลยครับมีนั่งอยู่คนเดียวในย่านดาวน์ทาวน์นิวออร์ลีนส์แล้วครับลงจากรถแล้วก็เดินกลับไปที่โรงแรมกันเลยครับโรงแรมที่ผมพักก็คือตึกข้างหน้านี้ครับสำหรับวันนี้ก็พามาเที่ยวแต่เพียงเท่านี้ครับ
ในตอนต่อไปผมก็จะพาไปเที่ยว Oak Alley Plantation ซึ่งเป็น plantation ที่มีอุโมงค์ต้นโอ๊กที่อลังการควบคู่กับการใช้ชีวิตที่หรูหราของเจ้าของทาสและในช่วงบ่ายผมก็จะพาไปเที่ยว Swamp Tour ก็จะเป็นการล่องเรือไปในเบยูไปดูจระเข้และระบบนิเวศของหนองน้ำในรัฐหลุยเซียนาก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามตอนต่อไปให้ผมด้วยนะครับ